ได้เลยเดินไปเลยโดนแต่ที่ห้องมันมีของเขาแล้วก็โดนขึ้นรู้เนาะแล้วก็ต่อรู้แล้วแล้วก็ถูกเนาะประมาณตัวเรื่องใส่นะเข้ามาในหมู่บ้านแล้วก็นิดนึงก่อนนะครับแล้วก็ผมอยากจะมาคนมาช่วยร่วมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านร่วมกับช่วยจนเสร็จเลยแต่มีเลี้ยงข้าวด้วยนะพ่อโอ้จัดทีเดียวหมดไปครึ่งบานเนี่ย แล้วช่วงนั้นกำลังทำอะไรอยู่ฮะที่อยู่ลมพายุจักร นอนอยู่ค่ะ นอนอยู่ฮะ แต่ปลาคืนมาใส่ถุงข้าวใส่บาทแล้ว เหตุมันเกิดทางกี่โมงฮะ ตี 5ค่ะ ตี 5นะฮะ ค่ะ แล้วนอนอยู่ในบ้านกี่คนนะ 6 คน 6 คนนะฮะ ค่ะ แล้วกลัวไหมครับ โอ้กลัวมาก นะ กลัวเรื่องกลัวอย่างมากเลย อ๋อมันมาทีเดียวเลยหรือว่าอย่าง มา ไร ทีเดียวค่ะ อืม